วันที่ 7 พฤษภาคม 2568 ลมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทยจับตาในช่วงวันที่ 10 พฤษภาคมมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมพายุฤดูร้อนจะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ไปจนถึงประมาณวันที่ 12 พฤษภาคมหลังจากนั้นในวันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปจะมีฝนเกิดขึ้นเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางโดยเฉพาะด้านหน้าเทือกเขาภาคใต้ยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องและเริ่มมีลมตะวันตกเฉียงใต้หรือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันปริมาณฝนจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ